ไม่อยู่ที่โป้อุ้ยไม่หย่อนไปอย่างนี้พอไม่ต้องโยนเดี๋ยวพี่เขาเจ็บ เจ็บนะพี่เอโยนค่อยๆโอ้พี่เขาเหมือนแบบปากเป็นเครื่องบดอะ เดี๋ยวนะเคี่ยวไว้หมดเลยอ๋อเขาปากเขายิ่งกว่าเครื่องบดหยิบมาเลยลูกฉันรอเดี๋ยว